ซื้นเริ่มขึ้นแล้วมอบข้อมูลความซื้นนะครับพี่น้องอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรจองตั๋วเขาข้อมูลซื้อโทษแซว789เอ็นเตอร์เทนเมนต์ครับหมอลำเสียงอีสานนครศรีเริ่มขึ้นละเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ๋ยเพื่อนว่าสุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขเมืองคนกินเหล้าแล้วก็ปอดหนาหานมวนซื้อโน้เซลนับกันนะครับขึ้นมือดีครับสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านพร้อมครับซื้อบัตรกลุ่มปิดเขาไม่กำลังแรงเชียร์แรงใจกันทุกหลานทั้งสองคณะได้คำขึ้นมือดีเด้อพี่น้องเด้อเอามวนถามพี่แต่น้องอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรจองตั๋วเขามาพี่น้องความมวนความซื้อเริ่มขึ้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปแต่เด้อพี่น้องเด้อลุกขึ้นโยนลุกขึ้นย้อนลุกขึ้นก้อนก้อนปูเด้อผู้ใดมาหอดก้อนมวนก้อนเมื่อนมาครับพี่น้องมีเครื่องดื่มเย็นๆบริการอยู่2 ปากฟังพี่น้องเติมความมวนความซื่นได้ทั้ง2 ล้าน 2 ฟังพี่น้องครับขอบคุณรางวัลนำใจขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องสำหรับพี่น้องโยภายรอบนอกเขามามวนซื้อโนเซลครับซื้อบัตรจองตั๋วเขามาความมวนความซื้อได้เริ่มขึ้นแล้วครับเอามวนกันก่อนแรกจดหมาย3 ซองพระเอกต้นกิตติพงศ์กับพี่น้องจดหมายใครมี3 ซองส่งน้องมาเป็นประจำโอ้เจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงจากชายบ้านติดบ้าดงคนจนเฮยังรักนาข้อความนี้ไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองครวญคราจะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับตามใจเดียวบางที่ดังคนบนหนทางจึงวอนอ่อนเดียแฟนที่ดีใจน้องคงมีเจ้าของไว้เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีปีอ่านจดหมายจากที่คงตั้งสับบ่อยากฟ้องละคันบ่ชอบยองและฉีกมันเลยดังกลัวดังขวกฉีกมันเลยดังกลัวไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไรจดหมายคนมีด้อยปมเอวกลมไม่รักเพจะรักใครบุตรตานั่งเขียนด้วยความพักเป็นรักนางลุ่นใจเขียนนั่งเขียน1 ใบฝากใจแนบมา3 ตอนซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเจ้าบ่มองของตายแน่ของตายแน่สิตนแก่กันนะชวนหากไม่นวลบ้องกอดสิตั้งจอหอดเพื่อนละจังเป็นเบาสวดเทียนหัวอกทังดังแก่หัวอกทังดังแก่หากดมแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดมแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมาทั้ง3 ซองเอาส่งต่อไปอีกต้นอดีรุ่นครับพี่น้องซื้อบัตรเขามามวนซื้อโทษเซลเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งต่อขนมตีภาพพรครับพี่น้องมาหอดแล้วเขามาเด้อพี่น้องเด้อคนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหนข้อมูลนี้ง่ายเป็นสำเนาลัญญาก็เหมือนไม่นานน้องไปเสียหรอกมา เขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียนยังมาหลอกหลายคนเกินใจจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมาไม่เพี้ยน แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเข้ามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยังโกหกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกรู้อยู่เต็มอกก็น้องมีข้อมูลอย่าสิสูญได้เรื่องที่ใครนั่งโง่บนแผ่นไทยมีแฟนอย่าโยนสู่บ้านไปบ่อย่าที่ตัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวแล้วเป็นยังจังตัวน้องนาเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่นี่คงคำซอยนั้นไงเขาอยู่นี่คงคำซอยนั้นไง คนที่สี่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่คนที่ห้าอยู่กำมะลาไซเป็นลูกสาวลุงไพข้าตามมาของคุณรวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นดังข้อมูลรวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นดังข้อมูลอยากรักที่กลัววุ่นเพราะพ่อคุณมีแฟนมากมาย เอาก่อนพี่น้องก่อน อย่าสิสูญได้เรื่องที่ใครนั่งโลบนแม่ไอมีแฟนใหญ่โยนสู่บ้านไปบ่อยากกี่ตัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวแล้วเป็นยังจังตัวน้องนาเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าข้าวส้มเขาอยู่นี่คงคำซอยนั้นไงเขาอยู่นี่คงคำซอยนั้นไง คนที่สี่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่คนที่ห้าอยู่กำมะลาไซเป็นลูกสาวลุงไพถ้าตามมาข้อมูลรวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นดังข้อมูลรวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นดังข้อมูลอยากรักที่กลัววุ่นเพราะพ่อคุณแฟนมีมากมาย เอาส่งต่อน้องนุ่นครับสุกัญญาเดี๋ยวเขาจะรอแฟนครับพี่น้อง ความรักเราคมเมื่อตอนลงน้ำมองเห็นข่าวมองสู่เรื่องสีทองอายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมลองคอยจ้องมองทางให้เขาควงแขนมีแฟนสูบซ้อนทับกลางสายลมมีกูเคียงข้างแต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อบางอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างคนคอยอ้ายสาบานคำวันใจจอยลงคอยคืนน้ำบ่ได้ดังหน้าแล้วรถสั่งให้เอาผ้าอ้ายไกลห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้เกินนอกไม่เอื่นสมตัวเจ้าขาดอรออ้ายกลางทงหางเจ้าของโฮมอ้ายก็ยังมองคงลงจุยอยู่บ่ได้คิดไปพอกับคนเลือความเที่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองเรืองเริงร่าลอยหน้าลอยตาบางสาวเที่ยวบาดตุยอายคงลืมสิน้องสัญญาเข้าดอทิ้งคนรอสะอื่นกบยาวเข้าดอรออายพาใจกลับคืนกบยาวเข้าดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าตัวให้นางคอยปั่นจออย่าตัวให้นางคอยปั่นจอยามขดอรอไอ้อีเมียไอ้หมูเขาเที่ยวมาดังทีเดินหลอกผู้เบาให้กบเจอเข้าไปน้ำไหลออกตาปล่อยบางหากับผสมแค่แดงลงไปสีแสงเนื้อใส่นองเริ่มห่วงเขาดอแล้วพอ
เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ น้องลาเมื่อเมษาวันสงกรานต์นัดกันว่าจะไปขอเธอเปลี่ยนเวลาเดือนหน้าพี่นั่งตารอที่เริ่มใจบอกพอรอแล้วก็เปลี่ยนไปน้องไกลน้องไปกับรถพาป่ากรุงเทพเขามาบอกว่าจะไปทำงานเธอบอกพี่จ๋าว่าขอเวลาไม่นานที่เราพูดกันวันออกพรรษาแน่นอนดาวลงตองมาขึ้นนัดมาปันใจเป็นอื่นดาวลงตองมาขึ้นนัดมาปันใจเป็นอื่นควักกันมาระรื่นขึ้นแนวนั่งลงน้องคงไม่รักอยู่แน่อย่าเปลี่ยนเดียวแปลให้รอกันจากห่างป่านนี้คงมีคนคอยเอาใจหนาวที่ทนได้หนาวใจที่นอนหลับตื่นวันคืนพี่ยังคอยเจ้ามาเป็นเจ้าสาวอย่าให้นอนหนาวละเมอออกพรรษาวันมาไม่เห็นหน้าเธอหนาวลงผมใจเหลือเจ้าสาวไม่เจอเธอหายเสียดายเสียแห้งมาเบาเสียดายเสียแห้งมาเบาตกลงเอากันแล้วทั้งพอสิไปขอรอเจ้าเท่านั้นภาษาผมเป็นไว้คืนคงเป็นคืนหนาวลงมาซาเจ้าสาวบอกมาลมหนาวซ้ำเอาพี่น้องผู้ใหญ่ในปลาร้าอีพอซาลีกำลังยางขายอยู่หน้าห้านเด้อเอามวนกันต่อเบกต่อโชคธนาชัย ก็จบกันได้สวัสดีพี่น้องทุกคนครับพี่น้องทั้งไรสนน้ำเด้อขอรับมวลนะเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยคำนางเบิดตั้งแล้วบอกยังแล้วก็กำไปบ่ได้สั่งสำหรับนี้จอยปล่อยสายเด็ดคักหายไม่คักหายละคักอายงานน้ำหาหมากระลำกำขันรวยลำพัดจอยเป็นห้อยแปวในใจใครป่วยดังแม่นสวยแต่นอนแต่นี่ละนี้สัมผัสสายทำลายรักเราผีคนน้องคนบ่รู้ต้นกันเลยหากคนไปพบคนใหม่เฉยตั้งที่ไม่เคยไปใจกันสักทีแฟนผีอยู่หน้าหาดให้บัตรเอินซาว่าหูที่หายผู้หายเครื่องเจ็บเครื่องเป็นน้ำเมียงจังกาดีอายทำหน่อยบอกเคยปล่อยคู่เข็นน้องเห็นหมีพี่ก็ยังรับได้สักแขนสิตัดโยนให้มาสักขาจะตัดโยนให้ไก่ที่ผู้ดีไปน้ำผู้ใดห้องให้จนสารทั้งวันทั้งคืนยืนแข่งคือเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังมือลาขาลอยกวาดได้โอ้คงตำต่อยยืนจอยอ่อนแห้งโชคชะตาสารร้องกันแก่งกันแก่งหัวปากที่ไปกันคนทางสั่งเป็นกำมือเก็บระบมช้ำตรงเหมือนผมเมตฟันผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุฉะไหนพอมาบังหลังไปเฉยๆกับเกิดหน้าไม่ว่าอะไรให้มันเหมือนเคยถูกคนเยอะใจหดหูหูตาเมื่อโมัวเสียหัวใดเสียจะย้อมปอนมันแกนขอได้บอกอยากจะแฟนคนที่หักต่อป่ามันขายหน้าผู้คนตาจนผู้จนละเพราะละโมแฟนนี่เคิร์ดมาดีกันสาบ่าเลยทางอายบ่าเลยทางอายเอาไปกันต่อพระเอกจุ้ยเนติชัยมอบข้อมูลกับสื่อพี่น้องหนาเวทีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับยกวงกลับมารวมกันบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก็อ่อนมาอายออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาก้มส่องมองหาเจ้าคงบ่มาฟังลำไปกลับไปทำกันใส่ต้นไม้หน่อยบ่ข่าวหนีไปกลับไปทำกันใส่ต้นไม้หน่อยบ่ข่าวเย็นลมหนาวพันสาพันคนที่ไปสดอยู่สายทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผักเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำบันฟังปฏิทินบอกคือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิ่งได้มองคนงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเต้นไปลำไปแต่ในหัวใจรักรำหัวใจอ้ายช็อตคิดฮอดแต่สาวฟังลำให้น้องที่มาช่วยรำหัวใจหมอลำชาเมื่อตรงเย็นลมตองสายตาไฟมองมันมองกลุ่มเอานี่เย็นลมตองสายตาไฟมองมันมองกลุ่มเอานี่ดาว
เวทีมีสาวคอยยิ้มแบบแต่แฟนก็มานั่งนับเห็นคนงามหมอลำอยากเบาหยอกแต่เก่าหูอยู่ดอกว่าแฟนเทพเป็นหึงฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำพึงให้หมอลำคิดถึงสาวสิ่งที่เคยฟังลำสั่งคำไปน้ำเสียงลำลองสั่งคำไปน้ำเสียงลำลองเป็นคำน้องว่าคือทอดแฟนเก่าพ่อผู้สาวมาเจ้านานใจนั้นแห่งของหาคิดถึงว่าตาผสมรอยยิ้มแป้นสาคนแทนน้องก็คงไม่ได้ออกลำยามใจหัวใจช้ำคิดฮอดสาวฟังลำอีลีเด้อ เอาไปกันต่อเมฆเม่นนพประวัติครับพี่น้องเม่นนพประวัติสวัสดีครับขอบคุณของฝากจากคุณแม่ด้วยนะครับขอถามเจ้าเรื่องหักเฮาเปิดเผยความในอยากถามหัวใจว่าอายจนเจ้าทนได้บ่คืออุปสรรคของความหักที่ต้องให้รอหลายข่าวกว่าท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนะทุกอย่างบนเส้นทางจนวุ่นวายทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไหมน้อหากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอที่คงบ่ท้อหากเจ้ารอจะขอสู้กระดานทางเดินกว้างมีพบน้ำอยากถามชีวิตอายบ่ได้ที่สูงขึ้นถ้าต่ำลงหลายห้อยคงแค่พอบอดทางตัดแรงใจฉันคือเธอที่ฝ่าฟันดันดินยุ่งหรือหินบินต่อคอที่ไหลขันแม้เจ้ารับได้ที่พูดไม่ก็ต่อเจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีเธอคอยเพียงฝันเมื่อยกับพันหายสิ้นเสียงคำมินว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่รับได้บ่นอคำคนว่าวว่าเจ้าต่อยต่ำขันเจ้าว่าปลอมอายสิยอมลำบากดากต่ำเหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจแฟนของอายอยากผู้เดียวหัวใจจะทนได้หรือบ่ท่านเป็นเจ้าบ่ทอดสิยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบางคนได้บอกความถูกสุขอยู่ในหัวใจเจ้ารับไว้ที่ชายพร้อมขอบคุณพี่มีด้วยนะครับเอาส่งต่อสองศิลและปิดนกดาวลงกับพี่น้องโยมให้รับรองเสื้อบัตรเขามามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัตรจังหวัดสวัสดีพี่น้องตัวจังได้เมียยังบ่เพ้อถ่ายแน่เด้อเมียเพ้อสิแวะไปถ่ายแน่เด้อเมียเพ้อสิแวะไปถึงอยู่นำเขาแต่กินหอดเจ้าเชื่อไหมถึงอยู่นำเขาแต่กินหอดเจ้าเชื่อไหมน้องต้องทำใจได้เป็นผัวชาวบ้านน้องต้องทำใจได้เป็นผัวชาวบ้านด้านใส่น้อยที่เขาไปจอบลอยกันเดินด้านใส่น้อยที่เขาไปจอบลอยกันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจอยากมาทุกวันแต่ยันเมียนั้นจับได้อยากมาทุกวันแต่ยันเมียนั้นจับได้ว่าอายนอกใจลอยเมียมาเสียตัวว่าอายนอกใจลอยเมียมาเสียตัวยานเมียให้มากับลาวียามลอยไปลีกับคนหัวสิป้าเมียก็ยังหักครอบครัวสิพรตัวญาติน้องก็เสียได้นั่นแอบแซบกันเข้าขัดบ่อยเมียก็คอยจอบสองจ้องสงสัยยามลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเขาซ้อมเรียกร้องมาเพราะหัวใจเขาซ้อมเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเฮานะจ๊ะเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเฮานะจ๊ะรีสอร์ทกลางหน้ามองเฮาเคยนัดพอกันรีสอร์ทกลางหน้ามองเฮาเคยนัดพอกันเมื่อนี้บ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมันเมื่อนี้บ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจ
อบส่องจ้องสงสัยจึงลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเอาสองเรียกร้องมาเพราะหัวใจเอาสองเรียกร้องมา เมียเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะรีสอร์ทกลางน้ามองเขาเคยนัดพอกันรีสอร์ทกลางน้ามองเขาเคยนัดพอกันเมื่อนี้บ่เสียงเขาเมียจ้องตาเป็นมันเมื่อนี้บ่เสียงเขาเมียจ้องตาเป็นมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจยังลอยบ่ได้ทายได้เด้อทุนหัวเมียเผลอเมื่อไรสิบ่เลยเมียมาเสียตัว เอาบอลกันต้องไปข้างหน้าธนาโดนครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขุนครับป้าซื้อบัตรจองตัวเด้อพี่น้องเด้อเสียเวลามากับความรักที่ไม่จริงใจเสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเลเสียความรู้สึกเสียหลักโซซัสโซเซหลายปีที่ลงทุ่มเทใจเป้โดยไม่ได้อะไรบอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดำย้ำกาหัวใจตั้งแต่นี้ต่อไปขอพักใจไม่ให้ไปฝันพักเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งานบอกผู้ความฝันเรียกว่าอันกับเป็นหัวใจลำบากนี้ท่านไม่บอกว่าใจครั้งเนี้ยนักจะเป็นผู้แพ้มาแล้วยับเยินสาวได้เกินสิเมินใส่ไล่ป่าคนว่าเจมันอย่าได้อย่ามายุ่งมุ่งสู่งานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิงในเมืองไทยก็เป็นไอแต่แม่เท่านั้นนอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจเหยียดยันแต่เป็นการป้องกันว่ารักเราดังเศร้าร้อนจะตากตำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาซ้ำอ้อยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลียนลอยอย่าให้ถอยไปคิดถึงคนใจเราเตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแล่ก็เฮานั้นแน่นอนย้ำเตือนทอนให้นอนอุ่นหนุนตาก็เวลาเศร้าพักรักจ้าอย่ามาไกลขอพักใจนิ่งไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงดอกนาแต่เพื่อความมันอยากจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจคมคืนจำสิ้นพาชีวิตเปลี่ยนเธอหากร้องเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่วคราวทำงานเจ้าหาเงินตั้งตนไม่พักเพราะใจจากเจ้าสาวนั้นผู้หลักลวงน้ำตาลวงมาเคยควงน้ำสาวก็ทำงานให้ลืมข้าวเรื่องผู้สาวที่เศร้าไว้เอามวนกันต่อเพลงตีสาธิตพิมพ์เบิ่งเลยสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดน้ำเด้อเทเหล้าขาวบักสองสาวในแก้วต้องอีกแล้วบักโซใจให้บ้านยันคนยังเรานี่หรือกระรางวันหรือไม่มันสาใจไม่เคยแคร์เพราะว่าเขาเห็นเราไม่มีค่าคำสัญญาเคยรับปากว่ารักแท้จีบมาโดนคนหนอคนอย่างบันแผลจิตรักแท้สองเราเขาทำลายอธิบายได้ไหมใครลืมก่อนโถบางคนไม่กล้าตอบได้ใช่ไหมเพราะความจริงเจ้าคิดดูรู้แก่ใจถ้าเขาหลายดันอายเปลิวพ้นคิวใจอายไทยบ้านที่พากันเบาว่าเด็กก็ยังเงี้ยนะเป็นคนแท้แก่เขานอกจากเราบ่มีผู้จริงใจยินดีมันเมาไม้สิหายลงคือน้ำเอาความจำที่มันทำให้ใจมนให้ลืมพ้นจากนอกที่เคยจ้องหักแย่แต่เอ็นเป็นบัดแห้งแข้งตามเขาก็เอาดีทางเมาสดเอาเขาอยู่ทางดีทำความดีไม่ขึ้นก็ให้มันมึนจนลืมโลกไปเลยวันน้องเข้าระนองอายมาโทรบอกลาไปเลย
จะเผาความจำตรองที่เหลืออีก2-3 กลมจะดื่มไปถมมันก็แบบร้าวรานบักโสตายเพราะเกิดอายไปเมาตอนน้องเจ้าเข้าพิธีแต่งงานมันขาวผูกคอต่อแขนให้ดื่มเหล้าแทนไฟไปผูกวันเหล้าแก้วนี้ดื่มไว้พรน้องครานที่เหลือนอกนั้นจะดื่มมันก็เลย เอาพี่น้องอย่าไปลำนองซื้อบัตรเอามาบอลซื้อโน่นแซ่น้ำกันนะพี่น้องเด้อ เอาไปกันต่อที่พระเอกเบลบาลาเม เสียแรงรักมาก็เป็นกาปากแทบไม่เชื่อสายตา อยู่รักกันดีๆ ยังไม่ถึงปีก็เริ่มมีปัญหา มาจากต้นไหนเธอเป็นใครก็ไม่ว่าแก้วตาเขาคว้างเขาโยนเจ้ามาน้ำตาเปียกหน้าฉันเป็นคนเช็ดเอาเห็นเธอเศร้าฉันยังบอกว่าเช็ดน้ำตาเถิดน้องอย่ามองเศร้าเก่าสีหยุดน้ำตาเจ้าไว้เพียงแค่นี้ยังไม่มีผู้ร้องรับกับใจสารวันนั้นเกิดปากเขาฝันลายเสียดายรักมันเราตกโลกกาตกประสักไม่กลัวอยากโทรขอเป็นเพื่อนปลอบใจถึงมันยากไรจะหน้าเมื่อตาโมเมื่อสายฟ้าปาดขาดเพียงลงต้องกลางใจ ไม่นานเท่าไรเธอตั้งตัวได้ก็ทำเป็นเล่นตัว ติดต่อเขาเอาใจอื่นเข้ามาพันพอปวดร้าวหัวใจทั้งโคเมื่อรู้ตัวว่ามีคนมาแซงโดนเขาแย่งเธอเอาใจไปพาโดนเจ้าข้าเพศทิมเป็นได้บ่อยดู ไม่ตนเก่าว่าสิมาหำหมูว่าเบิดบอกเบิดแก่กับปากแสนใจดำขยองกับกินเดือเหลือคนตนมันได้เด้ดอกสีล้นใจคนเกิดจังไม่ก้าวให้กิ่งแสวงเสียแรงรักฉันโมเบเธอบททุกสิ่งทุกอาจฝากกายฝากดวงชีวัตให้แก่จอมฟ้านเพื่อไว้วางใจหวังว่ายับจิตป่วยอาศัยเธอช่วยมากกว่าใครผู้ร้องแต่ก็ไม่สนใจมันขึ้นไม่ได้เพราะเธอไปเลือกเขาโอ้ยตายแน่ๆฉันเหมือนไม้แก่ไม่มีระเบียงตาปากเป็นไม้ต้นเก่ามันช่างเหมือนเรามีกับปากขินใจเพราะเพื่อไม่เหลืองอากับเมื่อยไปเหมือนทุกด้านพอข้าตั้งแต่ตายตั้งแต่ก่อนเจ้ายังเป็นผู้พายถ้ายังบอกประลดใจบัดนี้ไผ่นอนะสีเขียวพงในตาซอยพี่ชายบัดน้ำบุรีเอาวันกันตอนน้องเดียนัชชาครับพี่น้อง น้องเดียนาชาสวัสดีค่ะเสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมผ่อนหมอนข้างวังเฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตาอายคงละมีแฟนข้างเคียงไว้แน่
เสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมาพอถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยกันบ้างเถิดนะมาเต็มหน้าหันให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวดผู้นำความมวลขอให้รวยมาเต้นหน้าหันก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยกันทุกๆคนผู้สาวพวกเพลอขอเสียงหน่อยเร็วผู้สาวพวกเพลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำแล้วอย่างใดแค่เต้นหน้าหันให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อข้างแม่ยาอย่าด่าดินทาลูกไผ่พอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกโอ้ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาละผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจังคอยออกอาการสูงพวกเผลอนำกันมาเด้อมาโมโหเอาเดาพี่สาวเดาผู้สาวพวกเพลอขอเสียงหน่อยเร็วผู้สาวพวกเพลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เดาหน้าหันให้มันสมใจต้องขออภัยเด้อข้างแม่ยาอย่าด่านินทาโลกไพ่พอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาละผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกกอดจากเป็กจังคอยออกอาการสูงพวกเผลอนำกันมาเด้อมามวนชมรมพวกเผลอนำกันมาเด้อมา